พุ่นลักไอมีสักเซคำไอล้ำไข่ตันนาเร่มวยชงเดดะได้มเรก็ทองละไอมีก็ติงลาละไอมีเทกลูกว่าลู่ไอจะใครมาไอดะได้มาก็ปุงดีไกรกลัวสกุดไอมาเร่ดะชิกนูกว่าเทเนี่ยชิใครชาเรติมงปุงดีไกรกลัวสกุดไอมีจ่อละนี้เทละนี้จากกุมโปรไกรลู่ว่านะไกรลู่สู้ว่าไอดะจากกุมโปรไกรลู่ว่าเรนะชิก็ละนี้มีทะชิก็ชราเดสตาละคงมุสุมดรัมจะคริ่งมีบุคมอยู่ไอดะชลวยชิก็ชิลู่ไอจากกุมโปรนี้ไปกราก็ตนดานากูงูมิดไอดะมีงาเรชลวยก็ฉันเทนามเรก็อังก็นะนาอินสันไอมเรเทกติมีชาเรไอชราก็พุ่นละไอมีพุ่นกบ้าละไอมีตัวไอดะได้พุ่มปอดก็นาติงลาเทสาครุมไอดะครุมเรนะเชได้ติงลาเพชินาจากกุมโปรนี้เพชีคอมไอละมันตายูยานามตูอับตาไอดะจิงคูติงลานางก็กระเดอินซาไอเรก็ยะไงครุนลำคมนาไรนะได้ไงคอมไออินถวยละปรันก็ไงลูตาจากกุมโปรนี้เพนางก็โนอับตามอยู่ไอไงว่าจังเชไปว่าลานางูนาอับตาไอดะชีพุ่มปอดก็นากุมโปรลูอับตาชินีก็นาได้ลาชปรังว่าก็ครุนลำคอมมัดว่าไซดะได้คูบูคอมว่าไรนะสตามซุมรัมนะวายดะสตามซุมนะไปว่าเรชลวยก็ชีกุมโปรอับตาติงลาเพชะมีไงอับตาจากกุมโปรเพไงไปลาสนาไงเพไปจอรีงูสุนัยดะแต่คุงูเรจังว่าเชติงลาวาก็ไกรมอมสุไอดะไกรมอมสุไรนะเชมวยลูเจลูนางกะไดกราก็กลวยมากะไดเพอับตาววาสตากะไดวาตากนิงเรวาเรสตานางก็นางไงเพอับตานางมชาชุดไอเชไรนาเรลูงูนาไกรอินตังไอดะลากชาวาก็เนี่ยไอเลไงคอมนาเรนานางเพอับตาไอเลเงจากุมโพรนีเลงูไดคูสุนติมงติงลาวาก็นิงตังไครนิงตังไอดะนิงตังไครนิงตังไรเรียงเชไดลาวาก็กราคุณเจดินาเชไดคุงายังก็อันเพได้มังคังได้พรันเจไอวาเดสากาองสุนัยดะได้ชลวยชะชันลคงก็ได้ติงลาวามุงเรไอชินเรไอกะจาวาเรไอลำสุนนาเรงูนาสุนเรนะได้ติงลาวามุงเรสากาไงเรไอลำเพพรันเกาไรสานาเรงูนาเชสุนัยดะไปนะได้ติงลาวาก็นังกราคุมีเวพรันไอเรติมงไงมิเรก็งูนาได้คูสุนัยชะอังกานะมิดก็นามงไม่นิงตังลาไองูนามิดขันังไซดะขันังเรชเลยโอ้ราชรานะก็ท่องเทกเดนอินสานายก็นามเรละไอมีก็นาอันใดตราอกีตราเจโตตัญญาเจพรันไอลาละไอมีก็ฉันดูมัดว่าไซดะได้ก็ดูเรนะเชฉันละคงก็ได้ลำนี้เพสุนทนายดะได้ลากชาวาก็ได้ก็ดูเรนะเชฉันก็ได้ลำนี้เพสุนทนายดะลากชาวาก็ไงสตาคมสุมคมนางูนาได้ติงลาวาก็ไงนาจากกุมโพรนี้สาอับตาไอชิงไรนะไงไปวาชเลยได้ดิงลาก็พี่ยังชีก็enjoyไองูนาแต่คูมาบินเพไปพี่ยังได้ดิงลาวาก็นิงตังก้าวไองูนาแต่คูสุนดานไอดะได้ชลวยวาเชได้ตราอกีงูนาวาก็ฉันเบสุนไอดะนังคงอับคัดไอชลวยก็กนิงเรชราก็อับคัดไอไรงูนาสัญญังเชได้ลาชปรังวาก็พุนปอดละไอมีก็เรงูสุนดานไอดะพุนปอดละไอมีก็อันละคงครุมเรนะซับนะอับคัดไอเรงูนาได้กุมโปรมตุชปรังวาก็ตราอกีเพสุนดานไอดะแต่คูสุนเรจังเชแต่คูสุนเรจังเชติงลาวาก็ชีเพอับไองูคูนานิงตังใครนิงตังนะสุนัยดะไรติมุงได้ตราอกีวาก็ได้คูสุนดัดไอดะแต่คูงายังก็นางได้ดิงลาเพกุมโปรอับยายอับคัดไอชลเวนางซับไอมะเกาก็ตัวไอพุนได้เพสัชกาวาริแตงงูดัดไอดะพุนได้เพสัชกาวาริงูยังเชได้ดิงลาวานะมิทาก็
พุนใดก็พาเจมุงเนี่ยสาวาลูนามุงเนี่ยเมียก็ไงดังใส่พุนเจเรพาดูสุนาเนี่ยงุนาชิมิตาก็แต่คูมิดนาพามุงอุนสังนะง่ายดะได้กุมโปรอับได้ลากชาวามุงตราอกีวาเพชะตราอกีวาอยะได้พุนได้ก็กาเจชกาไอมุงไรทดว่าทดซาไอมุงไรคมซาคมว่าลูไอมุงไรเรียงก็ไงชกาติมชีสาวาลูนาเร่งูสุนัยดะแต่ชโลเจได้ตราอกีวาก็เนี่ยมีเจชกาติมุงยะเจชกานาระไอไงชกาไอช่างนาชนาสุนทัสุงูนาไปสาชงดัดไอดะลาชปรังวาแบบสามัดว่าเรจังเชได้ลากชาสามัดไอรวยมีนาเรชโลเจได้ตราอกีวาก็ได้ติงลาวาเพชะอักจงช่างนาสันดัดไอดะยะแต่ชปรังมาวากระอินดูนากุนอีงูนาสุนทัดไอเทชะอุราติงลาวามุงอินดุมชมิชะแต่พุนก็มีเดโทสมราสนายก็เชเรก็ยะกลังตะดูวานาเรงูนาไทยดัดไอดะไดเรมโจก็ตราอากีลาวาก็นางกุมโปรไรงอับไองาสุนนะยะพาไรพุนไดกะเดตรัมสันนางกราคุณาเจไอไรงูนานางกุบนันไดก็สักเซคัมไอเรนางเพอับไอลำนางสักเซคัมตงาเนไดงูนาสุนดัดไอดะนันละคงอับไอเพไดพุนก็สักเซไรตงาไซงูนาสุนตงายังเชชบรังวามุงไปพรอดไรนะดูไอดะชบรังวามุงไปสัชกาดาไซงูนาวาสุนัยเทเชนางปีเกรนดูชิยังพุนไดก็นางก็สาวายสักเซคัมตงาไซไดมจ่อนางอับได้จากุมโปรเปนางไปลูลานาเรยองนะจากุมโปรนี้เปไปลายายดะติงลาไดวามุงชีมสุชุดไอเพเจมัดไอเรมจ่อเชชบรังวานาจากุมโปรนี้เพไปโชยายดะชิงไรนะติงลาวาก็นากุมโปรนี้เพไปชบรังวาเพไปอับยายดะมามุยก็อันใดก็ทุมใส่เร่ยองเพไกจิจุกบาใส่ลอ